วันนี้เราจะมาดูว่าสตรอเบอรี่ที่อร่อยมากๆเลยของโครงการหลวงเนี่ยปลูกกันยังไงนะคะจะเกรดที่ประมาณนี้เขาเรียกว่าประมาณ 70%แต่ทีนี้เราจะปล่อยทีละ3แปลงเพราะว่าไอ้พื้นที่ของเรามันชันสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่นะคะอยู่ที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ค่ะมาชมกันนะคะว่าเราจะพาไปเที่ยวไปดูเทคนิคการปลูกสตรอเบอรี่และพืชอื่นๆยังไงบ้างนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับคุณน้อยหนานะคะวันนี้เราจะมาดูว่าสตรอเบอรี่ที่อร่อยมากๆเลยของโครงการหลวงเนี่ยปลูกกันยังไงนะคะอันนี้เป็นสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน 80 นะคะหรือ80เนาะนี่ปลูกระยะห่าง 20 เซนอ๋อใช้น้ำหยด 20 เซนทีนี้ในการปลูกเราจะต้องขึ้นแปลงให้สูงประมาณสัก80 เซนเราจะใช้ตรงนี้เขาเรียกใบตองตึงเนาะไม่เต็งไม่ลังเพราะว่า1คือวัชพืช2คือความสะอาดของผลสตอนะคะไม่ให้สัมผัสกับดินถ้าสัมผัสกับดินเนี่ยค่ะมันจะมีเชื้อราสตรอเบอรี่ของเราก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวนะคะเราก็จะมีการตรวจสารเราจะไม่มีสารตกค้างเลยเราจะใช้เป็นพวกชีวพันธุ์ในการช่วยเช่นชีวพันธุ์ประเภทไหนบ้างคะเป็นพวกเรื่องโรคกับเรื่องมะเร็งเป็นพวกน้ำหมักชีวภาพในการเก็บสตอของเราก็จะเก็บลูกประมาณเด็กขั้วค่ะเราจะยาวประมาณ1 เซนได้ไหมคะจะเก็บที่ประมาณนี้เขาเรียกว่าประมาณ 70%ถ้าเราเก็บที่มันสุกเกินไปขนส่งมันจะเละใช้เวลาประมาณกี่เดือนที่จะได้เก็บเกี่ยวอะคะประมาณ3 เดือนครึ่งถึง4 เดือนสตรอเบอรี่ของเราก็จะมีอยู่4 เกรดนะคะมีเอ็กต้า1 2 3นะคะและที่ตุกเกตตุกเกตนี่มีรอยตำหนินิดๆหน่อยๆหรือว่ามันสุกเกินไปอย่างเงี้ยค่ะน้ำปั่นหรือทำแยมที่นี่ทำควบคุมระบบมาตรฐานอะไรอยู่ของ GMP อยู่ค่ะต้องมีการดูแลพิเศษกว่าทั่วไปยังไงคุมเรื่องการพ่นสารเคมีการให้ปุ๋ยนอกจากการทำวิจัยแล้วเนี่ยยังมีการส่งเสริมเกษตรกรด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะหลังจากถ้าเราส่งเสริมให้เกษตรกรปุ๊บเกษตรกรก็ต้องส่งผลผลิตให้กับเราค่ะแล้วทีนี้ก็จะมีรหัสเกษตรกรนั่นก็ชื่อสตรอเบอรี่เนี่ยค่ะถ้าเกรด1ตัวนี้ค่ะอยู่ที่กิโลละ300ค่ะถ้าเกรด2อยู่ที่260ค่ะได้ยินว่ามีการตรวจสอบเรื่องสารเนี่ยถึง4 ครั้งด้วยกันเก็บผลผลิตไปให้กับที่งานวิเคราะห์สารเนาะวิเคราะห์ก่อนเสร็จแล้วหลังจากที่เราเก็บเขาก็จะมาสุ่มในแปลงเราอีกนะคะถ้าอยากทานสตรอเบอรี่อร่อยปลอดภัยก็ของโครงการหลวงได้ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วอันนี้น้ำหยดมีเทคนิคการให้น้ำหยดยังไงบ้างคะค่ะอันนี้เราจะปล่อยนะคะแปลงหนึ่งนะคะประมาณสัก30 นาทีต่อแต่ทีนี้เราจะปล่อยทีละ3 แปลงเพราะว่าไอ้พื้นที่ของเรามันชันก็คือต้องค่อยๆให้เพราะเป็นพื้นที่ชันใช่ค่ะเราก็จะให้ค่อยๆให้เนาะทีเนี้ยตรงเนี้ยถ้ามันเยอะเกินอย่างผลเนี้ยมันเยอะเกินเราสามารถแต่งผลตรงนี้ออกได้แต่งผลก็คือเอารูปที่ไม่สวยใช่ที่มันเล็กๆหรือมันไม่สวยออกถ้ามันเยอะเกินไปผลผลิตมันจะไม่โตผลผลิตต่อปีประมาณเท่าไหร่คะตอนนี้ของเราปลูกอยู่ที่ประมาณ 28,000 ต้นต้นได้ประมาณ1 ตันใช่ประมาณ1 ตันกว่านะคะแล้วมีเทคนิคให้ปุ๋ยก็คือให้ทุกแค่เดือนละครั้งใช่ค่ะให้เดือนละครั้งให้พ่นทางใบให้ด้วยพวกแคลเซียมโบรอนพวกเฟสติลอนอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเลยนะเนี่ยแอบบอกเทคนิคการปลูกให้เกษตรกรคือพืชถึงเราจะให้ปุ๋ยทางรากเขาก็กินไม่ได้นะคะคือเขาไม่มีแสงในการสังเคราะห์แสงเนาะเราก็จะมีการพ่นทางใบก็คือมีให้เพิ่มพิเศษใช่ค่ะแล้วชีวภาพน้ำหมักนี่ทำเองด้วยไหมคะจะมีหมักหัวกล้วยใส่พวกหัวกากน้ำตาลใช่กากน้ำตาลใช่ค่ะทีนี้ถ้าเป็นน้ำหมักพวกเศษปลาเศษพวกนั้นนะคะเราจะไปขอจากพอดอมาปุ๋ยปลาพวกนี้จะบำรุงเรื่องลำต้นกับพวกรากให้แข็งแรงถ้าเป็นพวกที่บอกว่าหมักจากน้ำปีกล้วยพวกนั้นนะคะมันจะช่วยของเรื่องเชื้อราป้องกันเชื้อราด้วยเทคนิคดีมากเลยใช่ค่ะเหมือนสบู่อ่อนพวกนี้ถ้าเป็นสบู่อ่อนเนี่ยสามารถใช้พวกของเพี้ยอ่อนค่ะก็คือแก้เพี้ยอ่อนด้วยการใช้สบู่อ่อนใช่ก็เราสามารถทำได้เกษตรกรทำได้นะคะคือข้างบนเนี่ยนักท่องเที่ยวมันเยอะอยู่แล้วเนาะค่ะแต่ว่าทีเนี้ยที่นักท่องเที่ยวมาที่ได้กินของชาวบ้านส่วนมากก็ไม่ค่อยปลอดภัยนะคะแล้วเกษตรกรเองก็ไม่ต้องโดนเคมีเข้าไปในร่างกายด้วยปลอดภัยต่อตัวเองด้วยและผู้บริโภคดีจริงๆเลยค่ะ